สวัสดีค่ะนอนกรนไม่ใช่แค่น่ารำคาญแต่อาจถึงขั้นทำให้เป็นอัมพาตได้กรนเกิดจากกล้ามเนื้อตรงทางเดินหายใจส่วนต้นได้แก่กล้ามเนื้อลิ้นและโคนลิ้นเพดานอ่อนผนังคอหอยหรือลิ้นไก่หย่อนลงไปขวางทางเดินผ่านของอากาศทำให้ทางเดินหายใจแคบลงเกิดเสียงดังผิดปกติเมื่อหายใจกรนอาจส่งผลให้เกิดหยุดหายใจตอนหลับสมองได้ออกซิเจนไม่เพียงพอตอนหลับทำให้เพลียง่ายความจำไม่ดีหงุดหงิดง่ายง่วงง่ายและอาจหลับในได้ระยะยาวอาจทำให้เกิดโรคความดันสูงโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตโรคซึมเศร้าเป็นต้นถ้าไม่อยากเป็นโรคดังกล่าวก็ต้องป้องกันและรักษาโดยวิธีการดังนี้ค่ะนอนให้พอเข้านอนตื่นนอนตรงเวลาเสมองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนไม่ใช้ยานอนหลับและยาที่มีฤทธิ์กดประสาทงดชากาแฟและไม่สูบบุหรี่ในช่วงบ่ายสำหรับคนอ้วนก็ต้องลดน้ำหนักและออกกำลังกายสม่ำเสมอถ้าจำเป็นต้องใช้เครื่องมือช่วยก็ใส่เครื่องมือคล้ายฟันยางเพื่อป้องกันลิ้นตกไปกั้นทางเดินหายใจแต่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้นะสำหรับคนเป็นรุนแรงอาจต้องใช้เครื่องช่วยหายใจที่เรียกว่า CPAP เป็นเครื่องเป่าลมผ่านจมูกหรือปากเพื่อให้มีความดันลมพอที่จะเปิดช่องคอทางเดินหายใจส่วนต้นได้ตลอดเวลาตอนหลับวิธีนี้ใช้ต่อเนื่องได้ผลดีปลอดภัยสูงแต่ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงเช่นกันราคาเครื่องหลายหมื่นบาทขึ้นไปเสิร์ชดูได้ที่ Google นะหรือรักษาด้วยเลเซอร์เป็นการส่งพลังงานไปกระชับกล้ามเนื้อทางเดินหายใจส่วนต้นโดยวิธีนี้ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์นะขอให้หายจากการกรนและนอนหลับสบายกันทุกคนตลอดไป Good night